รู้แล้วว่าเราเลิกกันรู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อนฉันรู้แล้วยังย้ำเตือนอยู่ในเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตในวัยกลางคนตอนนี้มันเริ่มจากการที่เราไปไลฟ์กับพี่ก้องแล้วก็ขอเขาร้องเพลงเฉยเลยอ่ะลืมไปไม่รักกันก็ไลฟ์สดร้องไปด้วยกันแล้วพอร้องเสร็จพี่ก้องก็บอกว่าไปมะไปร่วมงานช่วยเหลือผู้ลี้ภัยกับ UNHCR ตอนนั้นเนี่ยพูดเลยนะว่ากลัวไม่แต่ปากบอกว่าไปพี่ปุ๊บเอาเลยสิพอไปถึงคอนเสิร์ตน้ำใจ for refugee ของ UNHCR ตอนคิดอย่างเดียวแบบตื่นเต้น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 มากตั้งแต่เข้าวงการมาไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนพยายามจะดูคอนเสิร์ตของเขาซึ่งไม่ได้โฟกัสเลยคิดในใจรู้แล้วว่าเราเลิกกันรู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อนคือท้องแต่มันมีอยู่สองอย่างที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตที่เฮ้ยเราไม่เคยสังเกตมันมีแขกปั๊บโปเตโต้และวงโปเตโต้เฮ้ยปั๊บโปเตโต้ทำไมเท่อย่างนี้วะเฮ้ยมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างแบบทำไมเราไม่เคยดูงานของเขาเลยอ่ะก็จบไว้ในโน้ตว่าต่อจากนี้ปีนี้ทุกคอนเสิร์ตของโปเตโต้จะต้องไปดูให้ได้ไม่ใช่แค่นั้นจู่ๆว่านธนกิจว่านเอฟก็โผล่มาเฮ้ยมันตลกว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะจำได้ว่าตอนที่ว่านเดินออกมามีผู้หญิงนั่งอยู่แถวหลังเราพูดออกมาว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะคือพี่พูดแทนใจผมมากอ่ะแล้ววินาทีที่พี่ก้องเรียกวูดดี้ขึ้นบนเวทีเราก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปพูดเกริ่นนิดๆหน่อยเปล่าเลยขึ้นอินโทรมาเลยเอาชิบหายละตอนที่วิ่งขึ้นบนเวทีในใจคิดท่องเนื้ออยู่แต่พอเริ่มร้องมันเหมือนกับหลุดไปอีกโลกนึงเลยอะคือไม่ได้คิดเรื่องเนื้ออีกแล้วตอนนั้นคิดว่านี่คือโอกาสที่กูจะได้ยืนอยู่ข้างโจก้องทำอะไรไม่ถูกคือเราไม่เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วร้องแบบกับศิลปินเบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนดีใจนะที่เป็นส่วนร่วมกับงานดีๆแบบนี้แปลว่าเห็นศิลปินทุกคนตั้งใจมาฟรีมาช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและทุกคนที่จ่ายบัตรเข้ามาดูคอนเสิร์ตแบบนี้เพราะว่ามั่นใจว่าเงินทุกบาทมันจะไปช่วยซื้ออาหารซื้อข้าวสร้างบ้านให้กับผู้ที่ตกอยู่ในที่นั่งลำบากทั่วโลกต้องขอบคุณเวนิสเซียด้วยนะที่ชวนเรามาร่วมงานนี้ถ้ามีคนสัมภาษณ์ว่าอะไรคือสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตขึ้นเวทีกับโจก้องเลยล่ะครับรู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อนฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจไม่หวังจะให้เหมือนเดิมมันสายไปไม่มีทางที่ยังขาดคือความรู้สึกที่มันลึกจนเกินจะลืมเพราะฉันมักจะเผลอไปและคิดไปจนเกินเพื่อคล้ายๆมันจะเลือนลืมอยู่ในฝันข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไปตั้งใจไว้ไม่ทันลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมาฉันรู้ในคำสัญญาฉันขอเพียงเวลาบ้างมันจะค่อยจางและจะหายข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเข้าใจแต่มันลืมไปแต่มันเลอะไปยังใจไว้ไม่ทันลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
ยาฉันขอเพียงเวลาบ้างและแล้วมันจะค่อยจางและจะหายที่ยังค้างคือความรู้สึกที่มันลึกจนเกินจะลืมแต่มันลืมไปแต่มันละไปยังใจไว้ไม่ทันลืมไปครับ